รู้ไหมครับว่าทาสแมวอาจสุขภาพดีกว่าคนทั่วไปเพราะความลับมันซ่อนอยู่ในเสียงกรนคุณเคยสงสัยไหมเวลากลับบ้านมาเหนื่อยๆแค่อุ้มแมวมาวางบนตักแล้วมันส่งเสียงคลืดคลืดเหมือนมอเตอร์ไซค์สตาร์ทไม่ติดทำไมเราถึงรู้สึกดีขึ้นมาดื้อทุกวันนี้โลกเรามันบ้าครับเจ้านายด่ารถติดงานล้นมือฮอร์โมนความเครียดหรือคอร์ติซอลพุ่งปรี๊ดเราเสียเงินหลักพันไปนวดไปสปาพยายามหาทางหนีจากความเครียดแต่เชื่อไหมครับเครื่องบำบัดความเครียดที่ดีๆอาจจะกำลังนอนเกาพุงอยู่บนโซฟาบ้านคุณนั่นแหละนักวิทยาศาสตร์เขาสงสัยครับเลยไปจับแมวมาวิจัยผลปรากฏว่าช็อกวงการเสียงคลืดคลืดของแมวมันไม่ได้ดังแบบสุ่ม4สุ่ม5นะครับความถี่เสียงกรนของพวกมันจะอยู่ที่25ถึง140เฮิรตซ์แล้วตัวเลขนี้มันสำคัญยังไงบังเอิญสุดๆเพราะความถี่ระดับนี้มันตรงกับคลื่นความถี่ที่วงการแพทย์ทั่วโลกใช้เลยเขาเรียกว่า Sound Therapy หรือเสียงบำบัดทางการแพทย์ใช้ความถี่นี้ไปกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อช่วยลดอาการบวมไปจนถึงเร่งการสมานกระดูกฟังไม่ผิดครับกระดูกคลื่นเสียงเบาๆจากตัวแมวมันจะส่งแรงสั่นสะเทือนเข้าไปถึงระดับเซลล์ในร่างกายเราทำให้ความดันเลือดลดลงอัตราการเต้นของหัวใจช้าลงและเตะก้านคอฮอร์โมนความเครียดให้ปลิวหายไปเลยนี่ไม่ใช่เวทมนต์ครับนี่คือชีววิทยาแต่เดี๋ยวก่อนผมไม่ได้บอกให้คุณทิ้งยาหมอนะครับถ้าขาหักไปโรงพยาบาลครับอย่าเอาแมวไปพันขาน้องแมวไม่ใช่ยาวิเศษที่รักษาได้ทุกโรคแบบ 100% อย่าเพิ่งมโนไปเบอร์นั้นแต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือสำหรับสุขภาพจิตและการฟื้นฟูร่างกายเบื้องต้นน้องแมวคือเดอะแบกของจริงครับแมวอาจจะดูหยิ่งดูไม่สนใจโลกแต่มันคือเครื่องคลายเครียดมีชีวิตที่ฮีลใจคุณได้ทุกวันเย็นนี้กลับไปลองไปกอดน้องดูนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีแมวเป็นของตัวเองแท็กเพื่อนคุณมาดูคลิปนี้ด่วนๆบอกมันว่าแกซื้อเครื่องบำบัดให้ฉันหน่อยแล้วเจอกันคลิปหน้าเมียว